guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the first episode. Dito na nga po ang pagsisimula ng kwento ni Pete, ni A, ni Tin, at ni Can. Dito lang yan sa Love by Chance. Kaya tara na. Ano pang hinihintay ba natin? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tara na at simulan na natin ang ating pagre-react. In 3, 2, and 1, let's play. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำAy grabe, ang bata pa dito ni Perth. Ayun. ขับรถแบบนี้มันจะรีบไปตายที่ไหนวะ Ayan, ako nabangga pa. ทำไมข้ามถนนดูรถวะ ขอโทษครับ ช่างแม่งนี่มึงเป็นอะไรมากวะเนี่ย ดีนะมึงโดนแค่จักรยาน ถ้ามึงโดนรถคันเมื่อกี้นะ มีหวังได้ตายห่าไปแล้ว Tama. Totoo din naman kasi galos lang yan, pero yung iba talagang buhay na ang naka-minus. Naka-minus, oo. ไหวครับแผลแค่นี้เอง แผลแค่นี้เองเหรอหน้าอย่างกับจะร้องไห้ Oo nga, di may dugo na, scratch. มาเดี๋ยวกูช่วย Naku. ตั้งใจ Ay, ที่มันทำให้เธอและฉันได้พบ grabe yung eye contact niya kay ano. จนมันทำให้ได้รู้ใจ Grabe na bangga lang yan, ha? ขึ้นมาดิกูไปส่งที่ศูนย์พยาบาล ไม่เป็นไรครับที่เราใกล้นี้เอง มึงต้องทำเก่งขึ้นมาเถอะนะขึ้นมาดิจะบอกนะมึงไม่เคยซ้อนท้ายจักรยานนะ ไม่เคยอะครับ Sabi niya eh. ไม่เหมือนซ้อน Ay, มอไซค์ naku. อะ ก็ไม่เคยอะครับ Lalo na. Oh my gosh. แขนเนี้ย แล้วไหวแล้วครับขาของ น่ะเพื่อนกูตัวโตกว่ามึงกูยังปั่นให้แม่งนั่งได้เลยแค่นี้สบายว่ะ ครับ Diyos ko. จับดีๆดิเดี๋ยวมันล่วงกันพอดี Ay, ว่าแต่มันชื่ออะไรวะ เราชื่อพีทครับ กูชื่อเอนะ จับดีๆอ่ะกูจะซิ่งแล้ว Pete A, okay. เลื่อนมึงหมดตัวซะก่อน ขอบคุณนะครับ
ยังไงจะเป็นความบังเอิญหรือฟ้าตั้งใจที่มันทำ Pero grabe, no? Grabe yung first meet talaga nila dito kaagad. Ang bilis, no? First meet kaagad nila, banggaan ang nangyari. ที่มาทำให้ความเงียบเหงาหายไป Grabe. At saka itong OBB nila dati ha, tingnan nyo. สดใสวันทุกวันมีความหมายเธอคือใครที่ใจเฝ้ารอยิ่งใกล้กับเธอเท่าไรยิ่งเจอกับความอุ่นใจใครต่อใครคนใดก็มีสำคัญตาสบตาสื่อใจกันไม่เห็นอะไรกันที่เรายัง Yung iba dyan nasa GMM talaga, no? อีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลา Oh my gosh. Ang gwapo ni Earth. Dun sa ano ha. Ang totoy niya dun. Tama, grabe, no? Part 1 pa lang ako pero nakaubos na ako. Hindi naman halatang gutom si Nathan, no? ไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉัน Well, ang ganda ng kanta. รักเราจะเป็นนิรันดร์นานยังไงเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉันและฉันนั้นจะมีใจมันรักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันคลาย Ayan, sa clinic. พี่ครับฝากดูแผลให้ผมหน่อยครับพอดีมันล้มแล้วมันกระแทกพื้นนะครับ อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่นะ ขอบคุณนะครับเอแล้วแผลของเอ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงกูห่วงมึงก่อนเถอะหน้าซีดแล้วเนี่ย ครับ เดี๋ยวน้องเชิญเข้าห้องทำแผลได้เลยค่ะ ไป ครับ ไปทำแผลได้แล้ว ขอบคุณอีกครั้งนะครับ พี่ครับมีกระดาษกับปากกาไหมครับ แป๊บนึงนะคะนี่จ้ะ ขอบคุณครับถ้ามันออกมาฝากให้มันด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปซ้อมเชียร์ก่อนครับ ได้ค่ะ Ayan kasi, alam nyo talagang one serving lesson talaga, dapat talaga marunong kang tumingin sa paligid. Di ba? Ayan na nangyari tuloy. พี่ครับเราเพื่อนที่มาส่งผมนะครับ พอดีว่าน้องเขาออกไปซ้อมเชียร์ค่ะ แล้วก็เขาฝากโน้ตไว้ให้น้องด้วย ขอบคุณครับ Ano yung nasa note? Take care. Oh, wait lang. Ano daw? Take care. Si Ai Kunchay. Oo. Ai Kunchay. Take care and watch out the next time you cross the street. Ang ganda. Ang sweet ng message. Pero totoo talaga yung kasi hindi ka tumingin kanina eh. Pambira kapit. Tatago niyo yung tumikit memorable. Wapo eh. Ay! Oh my gosh! Sino ka? Shoota kayo, part 1 pa lang yun ha. Oo. Wait lang, merong ano eh. Achoo! ตกใจหมดเนี่ยมีห้องกูไหมล่ะทีหลังมันจะช่วยตัวเองเมื่อหัดเขียนป้ายแล้วแขวนไว้หน้าประตูเลยว่ะ
เดี๋ยวคราวหลังกูเขียนป้ายโตๆเลยพวกเราอยู่ห้ามรบกวนคือปะ Bahala ka dyan. Kung ano mang ideya mo sa buhay, bahala ka. At talaga oh my gosh, wait lang. Ngayon ko lang napansin. Talagang nakaano pala, no? Ang daming tissue. Nagkalat ang mga tissue, guys. Alam na this. Tuloy tayo. Pon, mandi di. อืม เสือกเถอะ มึงด่ากูอีกแล้วว่าก็กูเป็นห่วงอ่ะมากูช่วย ไม่ต้องอ่ะ กูทำเองได้ มึงไปช่วยตัวมึงเองเถอะ บ้าเหรอพูดอะไรอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวกูไปต่อให้เสร็จก่อนนะออกมากูจะได้เฟรช อีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกล อ้าวเฮ้ยพวกปีหนึ่งอ่ะมารวมตัวกันตรงนี้ที่ไหนโน่นอะไรอ่ะหน้าถูกเหยียบหางเลย มันจะเป็นยังไงนะถ้าแม่เราพีรู้ว่าลูกชายสุดที่รักคนเดียวของเขาเนี่ยเป็นเกย์ Alam nyo guys, talagang ang pinaka-importante talaga pagkatapos ng araw na ito, no? Ang talagang pag-iingat talaga yung nasa sayo lang din. 'Di ba? Kung hindi ka marunong mag-ingat talaga, ikaw ang laging magkakaproblema eh. 'Di ba? Kahit ikaw maglagay ng mga amulet. Reality to ha, kasi marami nagsasabi, ay siguro minamalas ako ngayong araw. Kaya ako nababangga. Ay hindi, kung hindi ka talaga alertong tao, ikaw ang may kasalanan. 'Di ba? Kung ikaw ang may problema, 'di ba? I mean anong term dito? Nawala rin ako eh. Kung ikaw kasi ay hindi nag-iingat at hindi ka tumitingin sa kaliwat kanan pati sa harapan at likod mo, ikaw talaga ang magkakaproblema. At first part pa lang yan ha, in fairness, may paungol ka. May mga umuungol tayo naririnig. Well, kasi alam niyo naman, ewan ko lang ha. Pero yun na nga mga friend, mga bi, pagpatuloy na natin ang kwento. Tara na, let's continue this story. Second part, kaagad-agad. In 3, 2, and 1, let's play. ทุกคนอาทิตย์หน้าจะมีทีเทสกันนะครับ อย่าขาดอย่าสายกันนะโอเคในวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนไปเลิกเรียน เพื่อนกูขอยืมเลคเชอร์หน่อยดิ สัตว์มือมึงก็มีไม่ตดเองวะ โง่มึงน่านะกูขอยืมนิดเดียวเอง ไม่กูสมนายด้วย กูเพื่อนมึงนะเว้ยเนี่ยมึงดูหน้าเพื่อนมึงดิตาโบหมดแล้วเนี่ยมือไม้ก็ไม่มีแรงแล้วอ่ะ Ay ako din. ไม่หักพูดอ่านหนังสือกูจะไม่ว่าสักคำเสือกดูหนังโป๊แม่งข้ามไว้ข้ามเลย Ayan. ได้เยอะที่ไหนมาว้าวเลยนะมึง Naku. นะ ถือว่าทำทานให้คนหล่อก็ได้นะ May bago ka na namang panonoorin, no? Napupuyat, kakapanood ng mga malalaswa. Alam nyo, ganyan eh, no? Alam mo yun, maghapon magdamag kang nanonood ng malaswa. Ay, baka mamaya ikay mabaog. Di ba sabi sa atin, di ba? Sabi ng, ewan ko lang kung tama ha, baka ikay mabaog ng maaga niyan. Di ba? Sayang naman. Oo. Nakakarami ka na, baka ikay hindi magkaanak niyan. Di ba? Diyos ko, at saka, kung ikay maghapon magdamag, that's exaggeration. Na ikay nanonood ng porn. Aba, teka lang, hinay-hinay, ha? Kasi according to what I've learned, no, porn addiction is hard to live, eh, 'di ba? Parang yung sinasabi nga
yung mga porn addiction talaga. No, reality to ha, reality lang to ha, kasi marami akong friend na kilala dito, especially dito sa mga nasa NS team talaga na nahihirapan silang umalis dun sa addiction ng pornografiya talaga. So alam nyo, kahit hindi madali, kayanin nila talaga dapat. 'Di ba? Yung pauti-uti lang. 'Di ba? So by the way, Highway, pagpatuloy na natin ang kwento. ติดที่นี่นะกูไม่มาบากหน้ามาขอมึงหรอกขอก็ยากหน้าก็โหดปากก็จัดเหี้ย Aray. มึงขี่แล้วมึงไม่ชิ่งเหรอฮะเราเล่นเพื่อน Galit na yan. นี่มึงจะไปไหนอ่ะเย็นนี้มีซ้อมเชียร์นะเว้ย ซ้อมบอลกว่าจะเข้าเชียร์ก็อีก3 ชั่วโมง มึงอ่ะหัดใช้เวลาให้เป็นประโยชน์บ้างหัวมอสามเป็นวัน มึงก็ไม่รู้เลยสิละประโยชน์เดียวของกูนะคือการนั่งหล่อไปวันๆให้สาวหลงนี่แหละเว้ย Bahala ka sa buhay mo, pan. Oo. 3 ชั่วโมงนี่3 น้ำพอดีเลยมั้งกูว่า Eh! Ano pa sa'yo? โอ้ย Ay, grabe. Hindi mo talaga tatantanan ng panonood ng porno, ha? Ang bira ka. อ้าวเฮ้ยพวกปี 1อ่ะมารวมตัวกันตรงนี้ เอ้าแล้วก็บอกกูเรียกปี 1แก่ๆอย่างพวกมึงอ่ะเสนอหน้ามาทำไมเนี่ยมึงลืมแล้วเหรอวะว่ามึงอ่ะเป็นกัปตันทีมเพราะใครอ้าวก็กูมีความสามารถไงกูเลยเป็นกัปตันทีมอ่ะเหรอไม่ใช่เพราะไอ้ไทยไม่อยากเป็นมึงถึงได้เหรอวะนี่เดี๋ยวใครถามความคิดเห็นมึงฮะไอ้แชมป์เดี๋ยวอะไรมึงดูแขนมึงแล้วดูแขนกูจะมีเรื่องกับกูใช่ At saka yung buhok talaga ni Earth, no? Oo, hindi katulad talaga ngayon na ewan ko lang kung tama ba, kung parang pag ganun na rin ata, no? Hindi ko tanda kasi dun sa dun sa Up and Above Part 2. Oo, 'di ba? Kasi gawa nung pinakita doon sa Ocean's Love, parang brush up na siya ngayon eh, hindi katulad niya na talagang nandito ang hawi eh. Pakaliwa sa akin eh. Pakaliwa, tama. Dito sa screen, pakaliwa din eh. Pakanan naman dito eh. So yun. So by the way, Highway, let's continue the story. มึง2 คนแม่งชอบชวนกูออกนอกเรื่องอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมมากันแค่เนี้ยคนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ยนี่พี่บอกชัดเจนแล้วนะว่าวันนี้จะรวมตัวไปตามเพื่อนมาเลยนะเอาพี่ไหนโน่เป็นไรอ่ะหน้าถูกเหยียบหางเลยงานเข้าแน่ไอ้ลิงเผือกนี่มึง2 คนไปไหนมาเนี่ยฮะไอ้แคร์ไอ้กู๊ดไม่เข้าแถวไว้แล้วยัดเซอร์เดี๋ยวปากมึงอ่ะเช็ดปากมึงด้วยก็ต้องทำมันเดินด้วยท้องอ่ะพี่ฟุตบอลมันต้องใช้พลังปะผมก็เลยไปจับมาเต็มท้องเลยไส้กรอก2 ไม้เฟรนช์ฟราย1 ห่อซาลาเปา2 ลูกโคตรอิ่มเลยพี่แต่ผมไม่ได้กินช้านะที่ผมมาช้าเนี่ยป้าแม่งเล่าเรื่องที่บ้านให้ฟังหัวหายลูกห Ang นี dami เที่ยว mong dahilan. Ikwento mo. ให้มึงอ่ะไม่เช็ดปากนะ Oo nga. ไม่ได้ถามด้วยไม่ยุ่งกับผัวชาวบ้านในอีกครอบครัวเข้าใจไหมอยู่กับแม่งแล้วกูปวดหัวมากเลยปวดหัวเหรอพาราป่ะพี่ไอ้กูไม่พาราป่ะเอาพี่คอมเมนต์นึงดิเม็ดเดียวพออย่างพี่เทคโนทั้งแผงเลยนะเอาทั้งแผง Ay, grabe. Grabe kayo techno, ha? ไม่อยู่เลยเนี่ยทำอะไรผิดวะไม่โอ้พี่อย่าผมเลยนะแดดมันร้อนพี่รีบหายงอนนะอย่าให้อารมณ์ร้อนตามนะหายแชมป์ผมว่าปะเดี๋ยวไอ้โน่ะแม่งต้องใจอ่อนโอ้ยพอแล้วมึงแม่งชาติก่อนเป็นตุ๊กแกไงตายเขาที่แล้วแต่สายก็โอ้กูไม่ได้ใจอ่อนนะเว้ยกูแค่เป็นกัปตันที่มีเมตตา
Hindi rin. Ang bigat pala na kamay niya.กูไม่เถียงกับมึงแล้วก็ได้ Nakakasakit ng balita to ah. Ay, ฮัลโหลอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดิไอ้มึงวันนี้ไอมันมาซ้อมไม่ได้ว่ะมันติดธุระอะไรมันไม่รู้อ่ะมึงยืนมองอะไรเนี่ยไปวิ่งรอบสนามไปแล้ว3 รอบไปโหทีมาไม่ได้ไม่เห็นว่าจะทำเลยโคตรลำเอียงเลยอ่ะพี่จ้าลำเอียงกูอ่ะไม่ลำเอียงหรอกแต่เดี๋ยวขากูเนี่ยจะเอียงไปเตะมึงไม่เอาแล้วไป takbo, takbo, takbo! 3 รอบไป กูก็ว่างั้นน่ะแม่งโคตรลำเอียง เฮ้ยพวกมึงกูไม่ได้ลำเอียงนะเว้ยกูเปล่านะเว้ยเอ้าคนอื่นเขาวิ่งไปแล้ว Sigud na วิ่ง iwan. ไปเนี่ยไปวิ่งดิไปมึงอะไรไปวิ่งไปวิ่งดิ Parang lutang sigud ah. Good morning, ha? ไม่ไหวแล้วเนี่ยคนนึงแม่งไวอย่างกับลิงอีกคนแม่งก็ช้าอย่างกับสล็อตมันเป็นเพื่อนกันได้ไงวะ แล้วมึงอ่ะจะไหวไหมเนี่ย Ganun daw talaga kapag magkaibigan, opposite attracts. ไม่ถึงมือกูเนี่ย ลืมไป โอ้โหเจ้าของรถมาแล้ว พี่กำลังรอน้องพีชอยู่พอดีเลยเงินพี่ล่ะเงินอะไรครับอ๋อน้องพีชคงลืมไปว่าพี่เนี่ยมีคลิปนั่นอยู่ถ้าไม่อยากให้แม่น้องพีชเห็นคลิปนั่นน่ะAy, shit. ผมไม่ให้ Blackmailing. มันจะเป็นยังไงนะถ้าแม่น้องพีชรู้ว่าลูกชายสุดที่รักคนเดียวของเขาเนี่ยเป็นเกย์ Ay, grabe siya. ถ้าไม่อยากให้แม่รู้เนี่ยต้องเงินมาแลกสิครับ Yan kasi. ทำไมหรอ Ang ganda ng pangalan pa man din. เงินไงน้องพีชเอาเงินไหมพี่เอาเงินมาผมไม่ให้ Uh-oh. จะลองดีกับพี่เชิญน้องพีชเฮ้ยพีชได้เฮ้ยพีชเป็นอะไรกับวะ Ay, ang ganda ng suntok ni Trump. อ๋อนี่ผัวใหม่น้องพีชเหรอรสนิยมเนี่ยต่ำกว่าเดิมเยอะเลยนะน้องพีช Ay, grabe siya sa pathetically terrible, ส่วน ha? มึงอยากมีเรื่องกูไอ้เตี้ยฮะ Wow! Shorty! Wait lang, anong sinasabi niyang ส่วน shorty? มึงอยากมี Wait เรื่ lang อง ha. Ay, yung magka-height lang yan. Shorty ang pangalan, magka-height. Sinong Poncio Pilato kayang tatawaging shorty yan? Mas magkasing height lang naman kayo. Diba? กูไอ้เตี้ยฮะ Raul. แน่จริงมึงเข้ามาเลยอย่าเอาแต่เห่าปากดีนะมึงอ่ะ Ayun, mas malakas yan. เตี้ยงกูอะกัดหน้ามึงได้แล้วกันฝากไว้ก่อนเลยมึงอ่ะน้องพีชคืนนี้แม่พี่เห็นคลิปแน่ Ang pangit tumawa ni Trump. Oh, disclaimer lang ha, Trump is the name of one of the characters. Ha? Baka ho ako yung inyong maano. Ito sinasabi ko sa inyo. Tuloy tayo. นี่มันเรื่องอะไรกันวะ เฮ้ยมึงอย่าร้องไห้ดิโตเป็นควายแล้วมึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ยก็ขอบคุณนะครับ เจอมึงแต่ทีแม่งมีแต่เรื่อง ขอโทษครับ มึงจะขอบคุณกูหรือขอโทษกูอ่ะมึงช่วยหยุดร้องไห้ก่อนนะแบบวะกูปอบคนร้องไห้ไม่เป็นวะไปก่อนเถอะครับ เราไม่เป็นไรหรอก
เราขอนั่งร้องไห้อยู่ตรงเนี้ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็หยุดเองครับ ฮัลโหลพี่โนครับ วันนี้ผมเข้าไปซ้อมบอลไม่ได้ว่ะพี่ มีเรื่องนิดหน่อยครับ So hindi talaga pala siya talaga umaano. Sige, kaya ko to. ทั้งเลยเหรอวะแล้วอีกอย่างเดี๋ยวเวรนั่นแม่งกลับมามึงจะทำไง Oo เอ nga. ไม่กลัวว่า Mahina ka pa man din. คนอื่นเขาจะคิดว่าเราสองคน ก็กูกับมึงไม่ได้เป็นอะไรกันจะไปสนใจคำคนอื่นทำไมวะไม่อยากคิดอะไรก็ปล่อยแม่งไปดิ แต่เราเป็นเกย์นะครับ เกย์แล้วไงวะเกย์ไม่ใช่คนเหรอ Oo nga. เกย์ไม่ใช่โรคติดต่อนะเว้ยกูจะนั่งรอตรงเนี้ยเป็นเพื่อนมึงนั่นแหละ Uy, totoo yun. Alam nyo guys, kasi 'di ba sa even I think ay palagay ko lang ha. Meron pa rin hanggang ngayon yung yung mga alam mo yun, yung parang iniisip nila na ang pagiging bakla ay parang isang sakit na nakakahawa. 'Di ba? O kaya alam mo yun, pag nagmahal ka daw na bakla, magiging bakla ka na rin daw. No. Tandaan po natin ha, it is very different, 'di ba? From what one person felt. 'Di ba? Iba yung nararamdaman ng tao sa hinuhusgahan ng tao. 'Di ba? So yun yung pinakamahalaga dito na wag nating huhusgahan yung mga ganong klase ng tao kasi alam mo yun, at ito nga very mature na nga to mag-isip sa palagay ko lang ha, si A kasi very mature na siyang character dito 'Di ba na that he knows how he thinks on alam mo yon on those gay people, 'di ba na hindi naman nakakatapak ng pagkatao ang mga gay, 'di ba dun sa story na ito. Pero tandaan po natin ha that we need and not just need, we always accept the people for who they are. Ipagpatuloy natin ang kwento. ขอบคุณนะครับเอแล้วก็ขอโทษเอด้วย เลิกขอบคุณกูได้แล้วกูไม่ใช่พ่อพระแล้วมึงกับมันมีเรื่องอะไรกันวะ คือว่าเรา ขอบคุณนะครับที่ท ขอบคุณอะไรอ่ะ ำขอบคุณที่พี่ทำขอพีชเป็นแฟนนะครับ Oh my gosh, so naging sila. เรื่องที่บ้านอีกแล้วใช่ไหม พี่ไม่อยากให้แม่รู้ว่าพีชเป็นเกย์อะ ไม่เอาสิอย่าทำหน้าแบบนี้ตอนอยู่กับพี่นะ พี่อยากให้พี่มีความสุข ครับ พี่ทำจะทำอะไรอะครับ So may nangyari and then nakuhanan. Ay, oh my gosh. Yun ang mahirap talaga sa panahon ngayon. พี่ทำนั่นอะไรอะครับ พีทบอกว่าไม่อยากให้แม่รู้ใช่ไหมว่าพีทเป็นเกย์งั้นคงแย่หน่อยนะ So very toxic character pala talaga si Oh, ถ้า so ไม่อยากให้แม่รู้ว่า see, nadadala sa patibong, oh. พี่ว่าน้องพีทเนี่ยคงมีเหลือเฟือให้พี่ช่วยใช้ใช่ไหม Ano yan? พี่ทำโหวะ รักน้องพีทเหรอนี่น้องพีทโง่หรือเปล่าอ่ะฮะน้องพีทคิดว่าพี่จะรักน้องพีทจริงๆพี่จะบอกไว้ให้เอาบุญแล้วน้องพีทถ้าน้องพีทไม่รวยพี่ไม่มีทางจีบ Ayun! หรือจูบหรอก
Punyeta ka, magigigil ako. Huli mo gigil ko, Day. Huli mo yung gigil ko, Day. Huwag kang tumawa ng ganyan. Ang pangit mong tumawa. นี่ขยะแขยงเลยรู้ปะจำใส่หัวไว้เลยนะว่าอย่างน้องพีทอะมีดีแค่เงิน Grabe. ให้ผิด How can I describe Trump in this story? Gold digger? Gold digger. Oh, hanggang pera lang ang gusto niya talaga. Alam niyo, reality ha, reality. Reality check tayo. Huwag kayong maghahanap ng kahit sino man na magmamahal sa inyo na ang habol lang sa inyo, pera lang. There's no purity in love. Sa totoo lang. Pagka ganun, tandaan nyo to ha, there's no purity in love. Pag yan ang nangyari. Bakit? Marami ngayon na mukhang pera kaya sa relasyon. Diba? O alam natin ngayon ay panahon talaga, pag nalamang mayaman ka, jojowain ka na. Diba? Kahit ikay kasi hodang pangit, kasi hodang may itsura, kasi hodang wala kang itsura talaga. At ikaw ay nakilalang mayaman, naku, ikay lalapitan ng lalapitan. Yan ang masama kaya. Diba? Tandaan natin guys ha. Alam nyo, huwag kayong magmahal kung ang habol nyo lang sa tao pera. Hindi kayo deserve niyan. Alam nyo kung bakit? Kagaguhan lintik na demonyo na yan. Muntik ako magmura legit nang dahil lang dyan. Ang pangit pang tumawa ni Trump sa story na to. Ang pangit niya. Sa totoo lang. Ewan ko ba? ไม่มีใครรักเราจริงมึงไม่ได้โง่เกินไปหรอกแม่งอะเลวเกินไปต่างหากแล้วมึงอะก็หยุดร้องไห้ได้แล้วจะร้องไห้ให้ตายไปข้างนึงเลยเหรอวะไม่รังเกียจเราแล้วครับทำไมกูต้องรังเกียจมึงวะถ้ากูจะรังเกียจมึงอะกูรังเกียจไอ้เศษเดนนรกนั่นไม่ดีกว่าวะเลวชิบหาย Tama. Basura naman alam mo, pag ang tao daw talaga nakita mong ang ugali ay basura, talagang basura 'yan. Nako, talagang huli ni Trump ang gigil ko eh. Excuse me, tuloy tayo sa kwento. ถ้ามีเรื่องอะไรอะมาหากูได้กูไม่อยู่ตึกวิศวะกูอยู่สนามบอลไป O, diba? กูต้องเข้าเชียร์อีกลุกได้แล้ว Yan kasi. กลับบ้านไหวไหมวะ ไหวครับ นี่รถเราอะครับ คุณชายชิบหายอยากให้มึงบอกแม่มึงว่ะยังไงมึงก็เป็นลูกเขาไม่โกรธมึงหรอกเขารับได้แต่ที่สำคัญนะกูอยากให้แม่มึงรู้จักปากมึงมากกว่ารู้จักปากคนอื่นนะเชื่อนะเว้ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณนะครับ เอ๊ให้เราไปส่งในตึกคณะวิศวะไหมครับ ไม่เป็นไรเว้ยกูกลับเองได้โชคดีนะ ครับ That's the greatest motivation, yung palakasin mong loob ng isang tao talaga. Na kahit ano mangyari, ikaw yan eh. Anak ka naman yan eh. Diba? Tsaka nanay mo naman yan. Diba? If there is something na medyo if there has something bad from what we think, diba? From what we've thought about. Correct me sa grammar, medyo basag ang grammar ko ha, pasensya na. น่าจะรับได้ไหมครับมึงก็บอกน้องไปดิว่ามึงรักน้องตัวเองคนที่กูจะยอม Malalaman na nga. ก็มีแค่พี่โนคนเดียว Ay nako, alam nyo na. Alam nyo na. Huwag nyo mamahalin yung mga katulad ni Trump, guys. Kasi sa totoo lang, no?
alam natin na i-stress ko ulit yung sinabi ko kanina ha. Alam natin kasi guys na talagang ang pangunahing pangangailangan na ng tao ngayon ay pera. Tama. Kaya lang kasi hinay-hinay din ha. Oo, hinay-hinay din sa mga taong nakakasalamuha kasi sa totoo lang, meron dyan talaga mga mukhang pera na talaga. Hindi ako nagbibiro. May mga tao guys na kaya ka kayang pahalagahan ng dahil lamang sa pera at kaya ka lang mahalin ng dahil lang din sa pera. 'Di ba? Alam natin that money can't buy happiness. Pero kung para sa isang tao ngayon, ang happiness niya ay ang pera na dahil lang sa minamahal ka niya, teka lang, where's your heart? Diba? Nasaan yung purity na yun? Diba? Punyetang yan. Sana mabaog ka na lang, huwag ka na magkaanak. Diba? Pasensya, nakakadala yung part 1 kanina eh. Oo, ang ganda ng opener kasi. Diba? Alerting. Basta ganun guys, huwag kayong maghahanap ng mga katulad ng, alam mo yun, yung parang mga walang, ganong klase ng tao na katulad ni P. Trump, diba na talagang, yung ang habol ng pera, alang-alang sa relasyon, alang-alang lang sa pagmamahal. Diyos ko, wag na kayo maghanap. At saka kung kayo natatakot ng magmahal at kayo sumusuko na sa pagmamahal, tama lang yan. Kasi talagang ibang-iba na talagang tao ngayon. 'Di ba? Ibang-iba na ang tao ngayon. Ang hinahanap na nila talaga pera-pera na. 'Di ba? Ang lala lang eh. Pera-pera lang talaga. Pera-pera na sa panahon ngayon. 'Di ba? Kasi hodang ikibigyan ng regalo, 'di ba? Pera pa rin 'yan. Oh, by the way, highway, hindi po ko galit ha, pero irritable lang. Part 3. Then, 3, 2, and 1, let's play. เส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกัน Ay, na-miss ko yung may ganyan yung ano mga ganun, no? Wait lang, basag yung aking whistle, eh. Taos na nga yung whistle ko, eh. Diba? Talagang basag na yung whistle ko. Bakit kaya? Baka gawa nung nagkasakit ako, no? Sige, napapahaba tayo ng katangahan sa live. Tuloy tayo. Ito na.แม่ครับ พีทมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะครับ กลับมาแล้วเหรอลูก รอแป๊บหนึ่งนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าพีททำอะไรผิดไป แม่จะโกรธพีทไหมครับ มันอยู่ที่ว่าพีทไปทำอะไรมา ถ้าจะถามแม่ แม่ก็ไม่โกรธหรอก พีทเคยเห็นแม่โกรธพีทสักครั้งไหมล่ะ ถ้าพีทบอกไปแล้ว พีทขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ แม่อยากเกลียดพีทได้ไหมครับ แม่จะโกรธพีทก็ได้ แต่แม่อยากเกลียดพีทได้ไหมครับ วันนี้เป็นอะไรเนี่ย พีทเป็นลูกแม่ แม่ไม่มีทางเกลียดลูกของแม่หรอก Ako, ito na.
แม่ครับ ถ้าพีทไม่เหมือนกับคนอื่น แม่จะรับได้ไหมครับ ถ้าพีทไม่ได้ชอบผู้หญิง พีทชอบผู้ชาย แม่จะเกลียดพีทไหมครับ This is now the beginning of the coming out phase. อยากจะชอบผู้หญิงเหมือนผู้ชายคนอื่นเขาแต่พีทก็ไม่รู้ว่าทำไมพีทต้องเป็นแบบนี้ Oh shoot! Langya ka, Trump. Nakita talaga ng nanay.พีทหิวไหมลูก กินอะไรไหมยัง นี่แม่ทำของโปรดพีทด้วยนะ Grabe ito, may iyakan agad sa EP1. Eh. Kasalanan kasi talaga ni Trump to, napakadamuho mo masyado eh. Kapikon. พี่ฟังแม่นะ ไม่ว่าพี่จะชอบใคร รักใคร เพศอะไร แต่พีทก็เป็นลูกรักของแม่เสมอนะ พี่ขอโทษ แม่บอกพีทแล้วไงไม่ว่าพีทจะชอบใคร จะรักใคร ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหน พีทก็คือพีทลูกชายที่แม่รักมากที่สุดเสมอ แล้วแม่ก็จะอยู่ตรงเนี้ย จะอยู่แบบนี้ ไม่ว่าพีทจะเลือกทางไหนก็ตาม ไม่เป็นไรนะ Alam niyo, mabigat sa dibdib ang mga nangyari. Pero ito yung gumaan. Oo. Ano daw sabi? Will we meet again by chance? You're looking forward, huh? มันจะผ่านไปได้ด้วยดี Ang cute niya talaga.
Nakakainis. ฉันยังแรงลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอฝากหน้าที่ให้กับนักร้องคนต่อไปขึ้นมารับหน้าที่ต่อจากผมนะครับ มึงกูขออย่างดีวันเนี้ยตอนกูคุมพวกเด็กปีหนึ่งอ่ะมึงอย่าขัดได้ปะวะมึงขัดเงี้ยน้องที่ไหนมันจะฟังกูอ่ะ กูไม่ได้ดีกว่าก็มึงอ่ะอ่อนเองอ่ะกูจะอ่อนได้ไงนี่กูกัปตันทีมด้วยนี่แล้วมึงเป็นได้เพราะใครอ๋อถ้ามึงจะเล่นอย่างงี้ใช่ไหมและที่ทุกวันเนี้ยมึงทะเลาะกับผัวใครเคลียร์ให้มึงไอ้ยา เฮ้ยตั้มมึงรีบไปไหนมาวะก็รีบอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดีมึงมานั่งด้วยกันก่อนเนี่ยมึงกูมาแค่2 คน Yan tuloy na. Naano tuloy si Tam. Na-istorbo na. อย่าหาเรื่องไงไทยเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดีเนี่ยมึงมีเรื่องกับแฟนในไทยแบบไม่ได้แปลว่ามึงต้องมีเรื่องกับไอ้ไทยซะหน่อยเนี่ยน้องมึงก็สนิทกับไอ้ไทยน้องมึงกับไทยเมื่อไหร่ไทยเป็นเรื่องไทยอ้อมๆไปดิวะว่าไงน้องมึงกับไทยเมื่อไหร่เดือนหน้างั้นมึงก็บอกน้องไปดิว่ามึงเนี่ยรักน้องตัวเองไอ้ไทยเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดีวะนี่ตั้งกูขอโทษแทนไทยไปนะเว้ยกลับละ Nako-confuse ako. Ano nangyayari ba? ไอ้ไทยมึงเล่นแบบนี้เลยนะเว้ยกูไม่ได้เล่นกูพูดจริงๆว่ามันควรเดินหน้าต่อไปได้แล้วทุกคนบอกว่าฮะจะเข้มแข็งได้แบบมึงเนี่ยช่างมันเถอะแล้วต่อนั่นแหละเนี่ยแล้วมึงไล่มันไปเนี่ยนั่งกันอยู่2 คนโอ้เหงาอยู่แล้วกูไม่เห็นเป็นไรเลยที่มันรักเธอทั้งหัวใจแต่ทำไมวันนี้เธอต้องมาจากไป Tapos na pala yung kanta. ข้าวของพี่ไทยมั้งอ๋องั้นกูกลับเดี๋ยวมันจะรีบไปไหนผมมีนี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณต้องใจเย็นๆโอเคคราวนี้ให้กูช่วยอะไรอีกอะจะยืมรถเพราะว่ากูมีเด็กกับ3 มหาลัย Ay, grabe. Mas matanda pa talaga yung gusto, ha? Sabagay, kasi... แค่นี้คุณยังร้ายไม่พอใช่ไหมครับคุณเก่งกล้าก็ตราบใดที่พี่โนยังไม่รู้ คุณแคนเสีย พี่กูเนี่ยนะก็มองบันไลเลยที่คิดว่ามึงดีเอ๊ะแต่ว่าพอดีเมื่อวานผมไปทำใบขับขี่มาแล้วครับโอเคได้ผมจะไปเร็วๆล่ะเปิดโทรศัพท์ดูดิโอเคก็ถ้าเดทวันไหนก็บอกแล้วกันแล้วก็คนที่กูจะยอมอ่อนให้ก็มีแค่พี่โนคนเดียวกลับละ Gracious talaga.
เพื่อนกูนี่ไม่เจริญจริงๆแต่กูว่าไม่ได้ว่ะตัวเองก็ขายที่แรกรถแต่ช่างเหอะตูดพี่โนไม่ใช่ตูดกูอีกนานแค่ไหนซึ่งมาทำงานใหม่แล้ว มัวนี่มั้ย อ้าวไอ้คุณชายพีทนี่หว่ามาได้ไงวะบอกแล้วครับว่ากูมาส่ง Alam nyo guys, yan talaga yung maganda dito sa nangyari dito sa part na ito, no? Kasi nakita natin yung tinatawag nga na acceptance talaga. Kasi alam nyo yun, talagang if yun yung hangad talaga ng isang tao, no, yung ganong klase ng acceptance, siguro lahat tayo lagi na pagbibigyan ng mga ganong klase ng acceptance, no? Di ba? Pero tandaan lang natin ha, na kaya may mga ganitong klase ng acceptance, it is because they want to, you know, they are ready eh. And alam mo yun, kaya nagawa talaga ni Pete, 'di ba, na aminin kay ano pangalan niya na? Kay Petya ba 'yun? Si Petya is yung mother ni Pete. Si Putch, ayun. Si Putch ang mother ni Pete sa kwentong ito. Alam mo 'yun, talagang napasahan siya ni Trump eh. Napasahan siya ni Pete Trump dito sa nangyaring ito. Na kaya siya nag-left. Kaya siya nag-come out talaga. Kaya din talaga siya naglabas. Diba? Nang totoong kanyang nararamdaman talaga. Tandaan natin na hindi madali ha. Hindi madali ito. Oo, kaya wag alam mo yun, wag mong babanggain ng karapatan ng isang tao na umamin. Diba? Kasi pag binangga mo yung karapatan niya na umamin, ikaw ang mababangga pagdating ng oras. Diba? Pagpatuloy na natin sa huling bahagi bago tayo gumarahe in 3, 2, and 1, let's play. Here we go.มึงไปเร็วๆดีสายแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเร็วๆคราวที่แล้วกูโดนลุงแว่งฆ่าโทษไว้กูเล่นเกมในห้องถ้ากูไปสายอีกแล้วกูตายแน่เลยเร็วๆหุบปากดิมึงอย่าเรียกจานว่าลุงแว่นนะมึงระวังตัวไว้เถอะมึงอะไรหุบปากเลยรีบปั่นเลยเดี๋ยวความเร็วตกไปเฮ้ยกูไปก่อนนะเดี๋ยวสายไปแล้วบอลบ๊ายบายโคตรเร็วเลยว่ะแม่งNaisahan ka, no? Ay, nagkakasalisihan. Ay, product placement. Product placement po, mga kaibigan. Hatid sa inyo ng Emerald. ไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะก็ทำงานใหม่แล้วครับคนสวยจะรับอะไรดีคะโอ้ยดุซะด้วยอ่ะ Nako! Pandigaw na naman! ไม่เล่นเลยงั้นเอาโกโก้ปั่นแก้วหนึ่งแล้วกันครับขอแบบเข้มๆเลยนะไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ใจทั้งสิ้นเลยไม่ให้หวานอ่ะขอย้ำว่าไม่หวานเข้มข้นๆเลยเอาแบบที่ว่าคนกินแล้วตายห่าเลย Dami mong sinabi. O-order ka ba? Hindi! นี่จะสั่งจริงๆ Nirita ako dun eh. หรือว่าทำไม่ได้ ทำได้โอ้ย
พูดจาไม่มีหางเสียงเลย โอ้ ขอเจ้าย ของร้านนะคนสวย อีกแก้วหนึ่งเอาสตรอเบอรี่ปั่นแล้วนะครับ แก้วเนี้ยขอหวานเลยนะ เอาหวานแบบหน้าคนทำเลยนะ ค่ะหวานนะคะ หาปอนซื้อกาแฟแก้วเดียวทำไมนานจังวะขึ้นหอไปเก็บของมาเสร็จแล้วเนี่ยดิเนี่ยกูขายทำช้าที่เป่งเลยฮะ Ayan. Sige, ano. Punyeta kasi sinisi mo pa yung servisyo nila. คุณชายพีทดีกว่ามึงมาได้ไงวะและเวนั่นน่ะยังตามรังควานมึงอยู่ปะเงียบไปแล้วครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณอะไรกูอีกวะเจอหน้ากูทีไรขอบคุณกูทุกทีก็ขอบคุณเรื่องวันก่อนนะครับมึงอะขอบคุณกูพอแล้วนี่มึงคุยกับแม่มึงยังวะคุยแล้วครับใครวะแม่มึงเหรอสวัสดีครับสวัสดีไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะนักบอลเหรอเสือกไวปอนเห็นหน้ากูเลยนะมึงมึงไม่ได้บอกกูเลยมึงมาทำอะไรแถวนี้วะตึกอินเตอร์ก็มีโรงอาหารไม่ใช่เหรอคือพอดีเมื่อเช้าเราไม่มีที่จอดรถนะครับเราก็เลยเอารถมาจอดแถวนี้โอ้โหไกลโขเลยนะเนี่ยโกโก้ได้แล้วค่ะAla ka, galit. ได้ครับในฐานะเป็นคนซื้อกูให้มึงแดกก่อนเฮ้ยมึงกับกูเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแค่โกโก้แก้วเดียวไม่ต้องเกรงใจกูกินเลยเพื่อนบอกให้มึงแดกPatay ka. อร่อยแบบพี่เคี้ยก็อร่อยดีว่ะโอ้ขมบาดคอขนาดนี้นะมึงบอกอร่อยกูคิดว่าคนขายใส่บรเพชรแทนน้ำตาลYeah. Galit. แซนด์วิชสำหรับกูอันนี้เรียกว่าอาหารว่าง10 นาทีแม่งก็ย่อยหมดแล้วไปป่ะเดี๋ยวกูพาไปกินอาหารเที่ยงจริงแม่รบกวนแล้วครับอยู่กับเพื่อนปอนเหรอมึงคุยกับมันไปสักพักมึงก็สนิทกับมันเองไปป่ะไปครับนี่โลกโคจรอีท่าไหนเนี่ยถึงพาเตี้ยลากยากับคุณชายผู้สูงศักดิ์มาเจอกันได้เนี่ยฮะสตรอเบอรี่ปั่นได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่อันนี้ก็หวานใช่ไหมก็อยากได้หวานไม่ใช่หรอคะก็เลยจัดหวานให้ Ayan, napakarami atang asukal lang nilagay. Sabi ni ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดขอบคุณนะครับ Siyempre lagi saktor ba rin? Andiin no? ไปกินข้าวด้วยกันไหมจ๊ะคนสวยเก็บเปล่าไปกินข้าวเถอะค่ะYan. ไปก็ได้คืนนะจ๊ะหวานกินไม่ได้เลย Galit na siya. หมดตัวแล้วเนี่ยให้เธอคนเดียวนะจ๊ะ Tsaka napakatamis talaga ng gawain. Kasi di ba, sabi niya, di ba, parang igawa mo ko na kasing tamis ng iyong kagandahan. Imaginein mo, hinambing ang katamisan sa isang kagandahan. Kaya napakatamis. Napakatamis. So, tuloy tayo. กินได้หรือเปล่า กินได้ครับ มึงแน่ใจเหรอวะมึงขับมึงไม่หายเลยกูเห็นมึงอะแช่เข้าไปซื้อข้าวไม่ได้สักทีก็เก่งเกินนะครับคนต้องเยอะแยะแช่เข้าไปได้มึงไม่ได้เก่งมึงถามมึงมากกว่าโตขนาดนี้แล้วมึงซื้อข้าวกินเองไม่เป็นอีก
ต้องทำหน้าแบบนั้น กูไม่ดุมึงสักหน่อย เรารู้ครับว่าเอ๊ใจดี กูชมอะไรกูอะรถรางมาพอดีเลย ไม่มา อย่าบอกนะว่ามึงไม่เคยขึ้นรถรางอะ ไม่เคยอะครับ มึงนี่แม่งโคตรคุณชายเลยว่ะ Yan, tamang isinama mo si Pete para maiwan si Pan. Bahala ka sa life mo. Mag-isa mo.ร้อนไหมวะแต่นั่งมุมฝั่งนี้พอดีอ่ะกูบังให้ ไม่เท่าไหร่อะครับป่วย Parang nagpapakaano ah. Nagpapaka-green flag siya. จริงๆเลย อยากเจอ ว่าไงนะ เปล่าอะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ Ayaw mo lang umamin eh. ความภูมิใจใครต่อใครข้างในก็มีสำคัญตาสบตาสื่อใจกันไม่เห็นต้องพบอะไรกันเรายังมีกันนี้ไปอีกนานแค่ไหนเป็นทางที่แสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉันและฉันนั้นคงปล่อยมันรักเราจะเป็นนิรันดร์ ทำไมเอ๊ลงนี่อะครับตึกวิศวะอยู่ฝั่งโน้นไม่ใช่เหรอครับ ฟังให้พีทต่อไปเวลามึงจะขึ้นรถรางอะมึงก็ดูด้วยว่ามันผ่านทางไหนบ้างเกิดต่อไปเวลามึงจอดรถไกลๆอ่ะจะได้นั่งมาได้ เอ๊บอกแล้วครับว่าเอ๊ มึงมาส่งดูท่าแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้ครับกูไปแล้วเลี้ยวซ้าย Tsaka hindi siya alam niyo yun, hindi siya marunong magbisikleta, hindi siya marunong magmotor, hindi rin siya marunong sumakay sa bus. Lupit. Di ba? เส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉัน So, ang ganda talaga ng theme song nito. รักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย Di ba? Grabe, ito. เอ๊จะรังเกียจเราอะครับเอ๊อาจจะลืมไปว่าเราเป็น เกย์เหรอวะระวังนะเว้ยแม่อย่างมึงอ่ะโดนต่อยมันไม่รู้เท่าไหร่นะถ้ามึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมึงอย่าพูดเลยดีกว่าวะไงไอพีท Nako, magkikita sila. Oo, damuhong yun. Inaway ko na naman yun. Oh, by the way, highway guys, nako, grabe itong mga nakita nga natin at nasaksihan talaga natin dito sa episode na ito, no? Dahil talagang, sabi nga natin, it is just the beginning of a long ride. No? Ito yung pagsisimula ng mahaba pa nating biyahe. Kasi 14 episodes to eh, di ba? Tapos aabot pa tayo sa love, sa A Chance to Love, di ba? So by the way, highway, let me have to stress something, no? Kasi di ba sa nakita nga natin kanina yung pag-amin ng pinaka-importante na nakita natin dito sa episode na ito. Sa unang episode pa lamang ito ha, pero that was a great, for me that was a great first episode talaga, na talagang maski ako talaga ito yung gusto ko talaga na simula ng series talaga. Why? Because it has shown talaga dun sa very very particulate, 'di ba, ng mga parts, especially yung mga ginawa ni Petram hanggang dun sa naging pag-amin
hanggang sa naging pag-amin sa kung ano nga ba talaga itong si Pete. So by the way, highway mga friend, mga biya, na nga ho ang naging kabuuan ng ating reaksyon sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin sa kauna-unahang episode ng Love by Chance. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and always to be loved. At kayo nga po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!